ของเฟย์ค่อนข้างจะใกล้ค่ะคือมีความแบบแมนห้าวๆใกล้กี้อยู่แล้วใช่ของเมย์ก็มีความใกล้นะที่มันจะเป็นแบบคือพิมพ์กับเมย์จะมีความแบบสดใสเหมือนกันแล้วก็เป็นคนเข้ากับคนง่ายเหมือนกันด้วยก็เลยรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงขี้วีนเหมือนกันขี้วีนค่ะกระซิบค่ะจริงๆเราค่อนข้างโฟลว์ในพาร์ทการทำงานละค่ะมีอย่างที่เคยเล่าไปจะเป็นช่วงพวกเรื่องเลิฟซีนแรกๆที่เราต้องจูนให้มันเป็นเหมือนครั้งแรกอย่าเพิ่งทำเหมือนแบบทำมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะเขินบ้างบางเขินถ้ามีคนแซวถ้าปกติพอคนมันเยอะมันก็จะมีเขินบ้างใช่ใช่ใช่อาจจะสนิทมากขึ้นด้วยซ้ำค่ะเรื่องนี้อุปสรรคเยอะมากเลยค่ะทั้งสภาพอากาศก่อนเลยคือที่ไทยก็เจอฝนค่ะแล้วไปญี่ปุ่นก็เจอฝนอีกทำให้ตอนเราไปถ่ายญี่ปุ่นนี่เราถือร่มกันเวลาเดินเอาท์ดอร์เพราะว่าเวลาเราก็เร่งมากๆเพราะว่าฝนตกเราก็ต้องถ่ายอยู่ดีก็น่าจะเป็นเรื่องเวลาแหละค่ะคือจริงๆอยู่ไทยอุปสรรคน้อยกว่าไปญี่ปุ่นพอไปญี่ปุ่นนะเหมือนเราต้องแบบแข่งกับเวลาด้วยซีนนึงมีเวลาแค่1 ชั่วโมงเล่นได้แค่แบบ2 เทคอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกแบบใช่ค่ะใช่ท้าทายทุกอย่างเลยทั้งตัวเราแล้วก็ตัวพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะประสบการณ์ใหม่ๆเลยประสบการณ์จำไม่ลืมใช่เกือบมีอยู่เหมือนกันค่ะมีที่แบบว่ารู้สึกว่าของเฟย์เป็นซีนที่ขึ้นออกจากออนเซ็นตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วแต่ขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบสลับซีนให้เราได้พักตอนนั้นเฟย์นั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วเฟย์ก็น้ำตาคลอเบ้ามองออกไปข้างนอกแบบฉันมาทำอะไรที่นี่มันแบบเนาะบางทีมันอยากร้องแต่แบบร้องไม่ได้ใช่แบบคือกันสุดๆเลยค่ะเราไป10 วันแต่ว่าถ่าย8 วันค่ะอีก2 วันคือวันไปกับวันกลับวันเดินทางมี1 วันตรงกลางให้พักค่ะใช่ค่ะอาจจะเครียดหนักกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำใช่ค่ะเพราะรีบกลับมานอนพักอีกก็รู้สึกว่าแสงญี่ปุ่นขี้โกงมากเลยค่ะเพราะว่าสวยเราไปดูเฟรมแล้วแบบมันสวยมากแล้วด้วยวิวบรรยากาศที่รู้สึกว่าโอ้โหถ่ายหรอกที่ไทยไม่มีทางทำได้เพราะญี่ปุ่นก็คือแค่ต้นไม้มันก็ไม่เหมือนกันแล้วประสบการณ์เพราะว่าเยอะมากๆเลยค่ะทั้งในเรื่องที่เราเพิ่งรู้ว่าเราสามารถทำงานได้ติดต่อกันนานขนาดนี้เหมือนกันเป็นครั้งแรกเนาะเหมือนเดจาวูอยู่ความอดทนไม่คิดว่าตัวเองจะอดทนได้มากขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าร่างกายตัวเองจะแข็งแรงได้มากขนาดนี้คือเรานอนกันแค่วันละประมาณ2 ชั่วโมงต่อวันก็เลยรู้สึกว่าแบบเก่งเหมือนกันนะร่างกายกลับมาไม่ป่วยด้วยมีแอบภาวนาด้วยนะคะตอนถ่ายว่าแบบไม่ป่วยหน่อยเผื่อนอนโรงพยาบาลหน่อยไม่มีเลยฮะใช่ค่ะจริงค่ะฟิลยกตู้เย็นออกจากบ้านเวลาไฟไหม้เลยที่บอกว่าเมย์เป็นคนอดทนมากๆแล้วเฟย์จะแบบค่อนข้างงอแงแต่เขาจะคอยแบบเราแล้วแบบเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เขายังแบบช่วยเราแบกเราอย่างเงี้ยบางทีที่แบบเดินไม่ไหวตัวก็แค่นี้ช่วยหลายอย่างมากจริงเหมือนกันก็แบบว่าเป็นฟิลแบบเวลาเราเหนื่อยอย่างเงี้ยก็เป็นเขาเป็นแบบคอยแบบบูสต์ energy คอยให้กำลังใจระหว่างซีนอะไรเงี้ยแบบทำได้เราทำได้เราเก่งมากอะไรเงี้ยคือต้องเห็นด้วยค่ะไม่เห็นจะเรียกแล้วเวลาที่ไม่มีซีนเขาต้องเรียกเขาเอาไว้ใกล้ๆใจใช่ไหมแบบว่าใช่ค่ะอย่างน้อยก็เริ่มนอนแล้วทำงานแล้วคือจะนอนนี่เหรองานทำอยู่ค่ะรับงานอยู่ค่ะชอบทำงานค่ะเขาบอกแข่งมากเมย์เป็นคนที่แบบเต็ม10หรอ8-9เลยคือจะมีเรื่องบางเรื่องเขาก็จะพูดตรงๆแต่มันจะมีเรื่องเช่นแบบบอกรักพูดซึ้งเมย์รักเฟย์ไหมไม่เงียบอยู่อีกเขาจะปากแข็งในเรื่องที่แบบอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยพูดก็ไม่พูดอยู่ดีใช่หนูพูดทุกที่เลยว่าหนูแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดอะไรหวานๆจะชอบแบบว่าเน้นการกระทำมากกว่าเฟย์หรอเอาไปเต็ม10เอาไป4เฟย์ไม่ค่อยปากแข็งเฟย์เป็นคนพูดอ้อนมีอะไรพูดตลอดเขาจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเลยเขาจะแบบยืนแล้วเขาแบบเมย์อย่างเงี้ยเสียงใช่แล้วสายตาก็จะแบบเริ่มละรู้ละจ
จริงๆอย่างที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำค่ะ แบบว่าทำให้เราเห็นจริง แบบบางทีไม่ต้องพูดก็ได้แบบดูแล้วแหละว่ายังไงเขาเป็นคนใจอ่อนมาก จริงแบบนิดนึงก็เหมือนแบบโมโหมากวันนี้โมโหปุ๊บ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 ของกินมาปุ๊บหายเป็นแบบนี้ชินเลยแต่ละวัน เหมือนกันเลยค่ะ กินเหรอ ง่ายเหมือนกันของกินยิ่งง่ายเลยค่ะของกินยิ่งดีเลยง่ายกว่าเมย์อีกเรื่องของกิน เฟย์เฮ้ยหนูว่าฮอตพอตัวนะ โอ้ย สมัยเรียนยิ่งเราเรียนหญิงล้วนด้วยเนี่ยเรานี่ว่าแบบได้อยู่สุรานารีค่ะ คนโคราช ใช่ค่ะ ฮอตเลยเหรอ ฮอตเลยฮอตชูฮอตอ่ะ แล้วเธอน่ารัก ใช่ กำลัง นี่ แบบพิมพ์นิยมเลย ตาตีอะไรอย่างเงี้ยสาวหมวย คือเราจะมีโต๊ะประจำที่โรงเรียน ก็จะมีคนเอาของมาวางไว้ที่โต๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ฮอตเหมือนกัน ถ้าตอนประถม ย้อนไปประถมเลย เหรอ ประถม เพราะว่ามัธยมไม่ค่อยแปะแล้วสติกเกอร์เฟซแปะตอนประถม คือประถมอ่ะไม่มีแบบพื้นที่ว่างบนเสื้อเลยอ่ะ เฮ้ย จริงๆ อันนี้แบบแปะเองเพราะเพื่อนแปะ ซื้อมาแปะเองใช่มัธยมก็ตัวท็อปเลยค่ะ กีฬาก็เล่นเรียนก็เก่งแล้วชมตัวเองเลยตอนนี้ ถ้าเพื่อนมาดูก็คงเขินนิดนึง ซีรีส์ของเราก็เป็นซีรีส์แนวตลกคอมเมดี้ดราม่าค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะอยากเห็นอะไรแบบนี้กับเฟเม ใช่ แนวแบบหวานก็หวานเลย ตลกก็ตลกเลยดราม่าก็ดราม่าเลยแต่เป็นดราม่าแค่นิดเดียว แล้วก็เรามีไปถ่ายกันที่ญี่ปุ่นด้วย คือรับประกันเลยว่าภาพสวยมากทุกอย่างครบอะขมวดปึ้ง คือจะไม่ดูได้ยังไงใช่ไหมเพราะเราก็ถ่ายทำกันอย่างแบบเต็มที่แล้วก็อย่างที่เห็นคือ EP แรกสนุกมากขำทั้งตอนค่ะก็ฝาก